ดีค่ะวันนี้คุณจะมาพูดถึงการเทรนแดดกันอีกครั้งนะคะแล้วก็จะสาธิตให้ดูด้วยว่าทำยังไงตรงนี้นะคะคุณมีต้นไม้ที่ตัดกิ่งมาชำรากก็ติดดีแล้วค่ะมุมนี้ช่วงนี้จะได้แดดตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงประมาณบ่ายโมงนะคะวิธีการเทรนแดดที่คุณทำก็คือเดี๋ยวเราจะย้ายต้นไม้พวกนี้นะคะไปอยู่อีกมุมหนึ่งตรงนู้นค่ะตรงที่เป็นแปลงนะคะซึ่งจะได้รับแดดนานขึ้นถึงประมาณ4 โมงเย็นโอเคนี่ก็ย้ายมาหมดแล้วค่ะสภาพต้นไม้ตอนนี้ก็ดูแข็งแรงดีนะคะแต่ว่าสีก็จะออกเขียวๆเนาะเดี๋ยวเราจะมาติดตามดูผลหลังจากนี้ประมาณ3 อาทิตย์ค่ะในระหว่างที่รอเนี่ยเราก็จะมาทำอย่างอื่นกันนะคะสังเกตมาสักพักนึงแล้วว่าเวลาผ่านไปดินก็จะยุบตัวลงนะวันนี้คุณจะเอาดินมาเพิ่มให้แต่ว่าจะต้องย้ายต้นไม้พวกนี้ออกจากแปลงไปก่อนนะคะก่อนหน้านี้คุณได้ตัดกิ่งออกไปแล้วนะคะเพื่อที่จะทำให้การย้ายมันง่ายขึ้นอุ้ยวายต่อหน้าต่อตาเลยนะนี่โยนไปไกลๆเลยกิ่งพวกนี้คุณก็จะไปวางให้แห้งก่อนนะคะแล้วก็จะไปชำต่อมาเริ่มกันเลยวันนี้จะพยายามนุ่มนวลหน่อยนะคะโดยการใช้ที่ขุดต้นไม้ออกมาไม่ได้ใช้มือดึงนะนี่ค่ะรากเขาจะตื้นมากเลยนะคะทุกคนจริงๆก็สามารถใช้มือดึงออกมาได้ง่ายๆเลยค่ะเอาไปวางไว้ทางฝั่งนู้นก่อนมีกิ่งที่หลุดออกมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปชำต่อค่ะต้นนี้ก็จะหนักหน่อยนึงนะคะโอเคขุดเสร็จแล้วค่ะใช้เวลาไม่ถึง10 นาทีเลยนะเพราะว่ามันขุดง่ายมากๆเลยค่ะหัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแล้วก็น้ำหนักเยอะด้วยค่ะเราจะเอาดินมาเติมแค่ช่วงนี้ช่วงเดียวก่อนค่ะส่วนช่วงอื่นๆเนี่ยก็จะทยอยทำไปเรื่อยๆนี่นะคะตรงนี้ดินก็ต่ำมากเลยนะลงไปจนถึงก้นแปลงแล้วค่ะคุณใช้ดินจากแปลงปลูกผักนี่เลยค่ะก็จะเป็นดินที่ผสมทรายนิดๆนะไม่ได้เติมปุ๋ยหรือว่าหินภูเขาไฟหรือว่ากรวดอะไรลงไปเลยนะคะเพราะว่าคุณไม่มีวัสดุปลูกพวกนั้นแล้วจากประสบการณ์ที่ผ่านมาต้นไม้ของคุณก็สามารถปลูกในดินปลูกผักธรรมดาได้นะคะอันนี้คุณก็เอาดินมาเติมเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวก็จะลงปลูกเลยนี่นะคะเนื้อดินก็จะเป็นดินผสมทรายเห็นเม็ดทรายเล็กๆอยู่เลยวิธีปลูกก็ขุดหลุมเล็กๆค่ะแล้วก็ต้นไม้มาใส่รากเขาตื้นอยู่แล้วเราก็จะทำหลุมไม่ลึกมากนะคะอันนี้ก็ลึกไปนะคะเดี๋ยวทำใหม่จริงๆแทบไม่ต้องขุดเลยค่ะวางโปะหน้าดินลงไปนะคะแล้วก็เอาดินมากลบรากค่ะก็ทำเหมือนกันทุกต้นค่ะแล้วก็ทิ้งระยะห่างระหว่างต้นไว้ด้วยเพื่อที่จะให้มีช่องว่างสำหรับกิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่นะคะวันนี้จะยังไม่รดน้ำนะคะเพื่อที่รากจะได้พักก่อนก็สามารถงดน้ำไป 1-2 อาทิตย์ก็ได้ค่ะอันนี้เป็นกิ่งที่ตัดวันนี้นะคะได้หลายถาดเลยคุณก็จะวางทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนค่ะให้กิ่งแห้งแล้วค่อยเอาไปปลูกหรือว่าจะรอให้รากออกก็ได้แต่ว่าต้องตั้งตรงนะคะเพื่อที่ก้านจะได้ไม่งอ3 อาทิตย์ต่อมาค่ะ
ตอนนี้รากติดดีแล้วนะคะต้นไม้ก็ยังดูมีสุขภาพดีอยู่อันนี้คือเพิ่งผ่านแดดร้อนเกือบ40องศามาเลยนะคะพอปลูกเสร็จคุณก็งดให้น้ำไป2 อาทิตย์แล้วหลังจากนั้นก็ให้น้ำแบบเต็มที่เลยค่ะจนดินเปียกเลยนะแดดร้อนๆแบบนี้คุณก็จะให้น้ำตอนเย็นเลยค่ะหลังจากที่พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วคุณรดน้ำให้แค่อาทิตย์ละครั้งนะคะถ้าฝนไม่ตกอันนี้ก็ประมาณ3 อาทิตย์หลังจากที่เราย้ายกระถางมาไว้ที่ใหม่นะคะต้นไม้สีเข้มขึ้นเลยนะคะฟอร์มก็สวยขึ้นด้วยค่ะตรงคางเนี่ยคือฟอร์มจะแน่นขึ้นนะใบล่างนี้เราก็จะทำให้เขาห่อกลับมาไม่ได้แล้วนะคะก็จะปล่อยให้เป็นอย่างนั้นไปแต่ตรงกลางเนี่ยถ้าได้แดดดีเขาก็จะเป็นทรงสวยแบบนี้ค่ะนี่ต้นเอ็กชาเวรียกาวอยแฟรงค์นะคะก็จะออกสีเข้มขึ้นส่วนเอ็กชาเวรียเลอมารีนี่ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้อยู่แล้วนะคะสีเขาไม่ค่อยเปลี่ยนเดี๋ยวเราจะเอาต้นนี้ไปเทียบสีกับต้นแม่นะคะนี่สีเดียวกันเลยขนาดก็พอๆกันด้วยนะคะแต่ต้นแม่เนี่ยลูกเต็มลำต้นไปหมดเลยค่ะการเทรนแดดเวลาที่ต้นไม้สามารถอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ได้ดีแล้วนะคะเราก็สามารถย้ายไปไว้ที่ใหม่ที่ได้แดดเพิ่มขึ้นได้หลังจากนี้คุณก็สามารถย้ายต้นไม้ในกระถางพวกนี้ไปลงดินในที่ที่ได้แดดเต็มวันได้แล้วนะคะก่อนจบคลิปวันนี้นะคะก็จะพาเดินดูสวนณปัจจุบันนี้เลยนะคะถ่ายในวันที่ทำคลิปนี้เลยอากาศช่วงนี้เนี่ยถือว่าเป็นไบโพล่ามากๆเลยนะคะเพราะบางวันเนี่ยก็ร้อนจนถึงเกือบ40องศาวันถัดมาเนี่ยต่ำกว่า20องศาก็มีค่ะแปลงนี้นะตอนนี้ได้แดดถึงประมาณบ่าย2โมงนะคะถือว่ากำลังดีสำหรับหน้าร้อนไม่ต้องกางแสแลนเพราะว่าตัวบ้านจะบังแดดให้อันนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะที่อยู่กลางแดดเลยได้แดดทั้งวันไปจนถึงทุ่ม2ทุ่มเลยนะคะช่วงที่แดดร้อนมากๆจนเกือบ40องศาเนี่ยครูไม่ได้รดน้ำให้นะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยใบแห้งไม่ทันมันก็จะทำให้ใบไหม้พออุณหภูมิลดลงแล้วเนี่ยถึงรดน้ำให้ตอนเย็นเลยค่ะแล้วก็รดแบบเยอะๆเลยนะคะรดจนชุ่มไปเลยเพื่อที่เขาจะได้รักษาระดับความเย็นในดินไว้นะคะในวันที่แดดร้อนมากๆช่วงที่ร้อนมากๆเนี่ยต้นเขาก็จะห่อแบบหุบไปเลยนะคะแล้วเนี่ยคือเพิ่งมาให้น้ำแบบเยอะๆประมาณ3วันติดกันเลยเขาก็เลยแบบว่าดอกอ้าออกมาละต้นนี้ Exoria Green Apple นะคะมีดอกอยู่ตรงกลางลำต้นเลยนะจำไม่ได้ว่าเคยเห็นเขาบานดอกแล้วหรือยังนะคะก็เลยอยากจะเก็บไว้ดูดอกก่อนเนี่ยกิ่งดอกเนี่ยแทงออกมาจากตรงกลางเลยค่ะแต่ Exoria เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นี่คือต้นแม่ไม่ตายนะคะเดี๋ยวเราค่อยตัดกิ่งดอกทิ้งค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะแตกหน่อใหม่ออกมาอีกนะคะเรื่องรดน้ำเนี่ยมันไม่มีสูตรตายตัวนะคะทุกคนต้องไปปรับใช้เองตามสภาพแวดล้อมของตัวเองโดยสังเกตจากสภาพของต้นไม้คือรดน้ำเนี่ยถ้ารดน้ำน้อยเกินไปเนี่ยมันดีกว่ารดเยอะเกินไปนะคะท่องเอาไว้ว่าต้นไม้เหี่ยวเนี่ยแก้ไขง่ายกว่าต้นไม้เน่าค่ะสีน้ำตาลตรงนี้คือไม่แดดนะคะเสียดายมากเลยอุ้ยตรงนี้มีผักสลัดขึ้นด้วยนะคะ มาดูแปลงสุดท้ายกันค่ะแปลงนี้คุณก็ตัดลูกออกไปเยอะเลยนะคะต้นไหนที่ดูสภาพแล้วว่าทนแดดไม่ไหวเนี่ยคุณก็ย้ายไปปลูกที่อื่นนะต้องหมั่นสังเกตต้นไม้ของเราอะค่ะถ้าต้นไหนเริ่มแย่แล้วเนี่ยเราต้องรีบแก้ไขเพื่อที่จะได้รักษาต้นไม้ของเราไว้ได้
เนี่ยอย่างตรงเนี้ยมีรูโบนะคะ เพราะว่าคุณย้ายต้นไม้ไปไว้ที่อื่นต้นไม้เหี่ยว แต่ลืมย้ายป้ายชื่อไปด้วย ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ แล้วก็หวังว่าปีใหม่ 2566 เนี้ยจะเป็นปีที่ดีของทุกคน แล้วก็ติดตามช่องคุณนี่บันนี่ต่อไปนะคะ ขอมีความสุขกับการปลูกต้นไม้ค่ะ สวัสดีค่ะ